ต่อไปเป็นบทที่4นะครับก็จะเป็นการ solve Schrödinger equation นะครับถ้าเรามีอนุภาคนะครับเคลื่อนที่อย่างอิสระเนี่ยเรามาเช็คดูว่าพลังงานหรือว่า property ของเขาจะเป็นยังไงนะครับการเคลื่อนที่อย่างอิสระของอนุภาคก็คือเขาจะไม่มีแรงมากระทำกับเขานะครับอนุภาคจะไม่อยู่ภายใต้อิทธิพลของแรงดึงดูดใดๆนะครับก็คือตัวพลังงานศักย์เนี่ยก็จะมีค่าเป็น0นะครับระบบจัดว่าเป็นระบบที่อยู่ในสภาวะนิ่งเนื่องจากพลังงานศักย์ไม่เปลี่ยนแปลงตามเวลานะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าพลังงานศักย์เท่ากับ0นะครับอันนี้ potential เท่ากับ0 operator ของพลังงานศักย์ก็จะกลายเป็น0ไปนะครับต่อไปพลังงานจนก็คือถ้าเราดูที่ classical ก็คือเศษ1ส่วน2 mv กำลัง2ใช่ไหมครับเราก็จะแปลงได้เป็นโมเมนตัมกำลัง2นะครับเราดูแกน x อย่างเดียวก่อนเนาะหารด้วย 2m นะครับทีนี้อันนี้เป็นคลาสสิคอลแล้วก็เปลี่ยนเป็นโอเปอเรเตอร์ของควอนตัมเมคานิกนะครับเราก็จะได้แบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นโอเปอเรเตอร์ของพลังงานจนเนี่ยก็จะกลายเป็นลบ h บาร์กำลัง2นะครับส่วนด้วย 2m d square by dx square แบบนั้นนะครับพลังงานรวมของระบบก็คือ Hamiltonian operator นะครับเท่ากับพลังงานจนบวกพลังงานศักย์นะครับพลังงานศักย์เนี่ยเป็น0ไปละนะอันนี้คือควอนตัมเมคานิกนะครับเราก็ไปดูที่โอเปอเรเตอร์ทีนี้ตัวพลังงานจนเนี่ยก็เป็นเท่ากับเท่านี้นะครับแล้วก็ดึงออกมาข้างล่างนี่เนาะสมการ Schrödinger นะครับก็คือ s sin เท่ากับ e sin นะครับแล้วก็ h ก็คือตัวนี้นะแล้วก็เอามาแล้วก็โอเปเรตลงบนเวฟฟังก์ชันก็เท่ากับ e เวฟฟังก์ชันนะครับทีนี้เราก็อาจจะขยับนิดนึงนะครับย้ายตรงนี้ไปเนาะเราก็จะได้สมการนี้ออกมาทีนี้เราก็จะไปหาสมการเจาะจงนะครับหรือว่าไอเกนฟังก์ชันของโอเปอเรเตอร์ d square by dx square นะครับว่าเขามีสมการเจาะจงเป็นเท่าไหร่นะครับเป็นอย่างไรเราก็ลองพิจารณาฟังก์ชันที่เป็น sin alpha x ก่อนนะครับแล้วก็มาดิฟ2ครั้งดูเทียบกับ x นะครับเราดิฟครั้งที่1นะครับดิฟ sin d sin by dx นะครับแล้วก็ดิฟ sin ได้ cos นะครับดิฟ sin ปุ๊บก็จะได้ cos alpha x นะครับดิฟ alpha x ได้ alpha นะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ first derivative นะครับก็จะได้เป็น alpha cos alpha x นะครับแล้วก็ดิฟอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือดิฟตัวนี้ by dx นะครับดิฟ cos ได้ลบ sin นะครับพอดิฟ cos ปุ๊บได้ลบ sin ตอนนี้เราดี sin alpha x เท่ากับ cos alpha x นะครับแล้วก็ดิฟ alpha x ปุ๊บเราจะได้ alpha นะครับทีนี้เราดิฟตัวนี้ต่อนะครับเราดิฟ cos ได้ลบ sin cos ได้ลบ sin alpha x นะครับดิฟ alpha x เราก็จะได้เป็น alpha ซึ่งเดิมทีเรามีตัว alpha คูณอยู่ข้างหน้าเราก็จะได้เป็นลบ alpha กำลัง2 sin alpha x นะครับแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้น
second derivative ก็จะได้เท่านี้นะครับเราก็บอกว่าถ้าตัวนี้นะครับเราดิฟ2ครั้งก็คือ operator ตัวนี้ลงบนเวฟฟังก์ชันตัวนี้นะครับเราได้ลบอัลฟากำลัง2คูณอยู่กับไซน์อัลฟาซึ่งตัวไซน์อัลฟาเนี่ยเห็นไหมครับว่าเขาก็คือฟังก์ชันเดิมนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือตัวไซน์นั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าด้วยไซน์นะครับเราก็จะเห็นว่าเรา operate d square by dx square ลงบนเวฟฟังก์ชันนะครับเราได้ค่าคงที่ออกมานะครับก็คือ eigen value คูณอยู่กับเวฟฟังก์ชันกลับคืนมานะครับก็ตัวนี้นะครับก็จะเท่ากันกับตัวนี้นะครับก็เอานี่มาเท่ากันนะครับก็จะได้เท่านี้แล้วอัลฟาเดียวล่ะนะครับอันนี้อัลฟากำลัง2ถ้า1อัลฟาตัวเดียวก็คือ square root ฝั่งนี้ไปนะครับเราก็จะได้เป็น square root 2 me นะครับหารด้วย h bar แบบนั้น square root หรือว่ากำลัง1/2นะครับทีนี้ตัวอัลฟาเท่ากับเท่านี้เราก็แทนค่าเข้ามานะครับเพราะเดิมทีเนี่ยเรามีฟังก์ชัน sin x เท่ากับ sin alpha x นะครับ alpha เท่านี้เราก็แทนค่าลงมาเนาะอันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันหนึ่งในการเคลื่อนที่ของอนุภาคนะครับเมื่อกี้เราพิจารณาสายแล้วเราลองไปพิจารณาคอสดูนะครับก็ทำเหมือนกันเลยนะครับก็ทำเหมือนกันกับสายเราก็จะได้คล้ายๆกันออกมาเพราะฉะนั้นฟังก์ชันที่2ก็จะเป็นตัวนี้ในฟังก์ชันที่1นะครับที่เราได้ถ้าเราพิจารณาสายเนาะถ้าเราพิจารณาคอสเราก็ได้อีกฟังก์ชันหนึ่งออกมาแบบนี้นะครับตัวฟังก์ชันที่เราได้ออกมาเนี่ยสองฟังก์ชันเนี่ยนะครับไซน์1กับไซน์2เนี่ยอยู่ในเซตออร์โทโกนอลเดียวกันเขาตั้งฉากกันนะครับดังนั้นเราจึงสามารถที่จะเขียนให้อยู่ในรูปของผลรวมของสมาชิกในเซตนะครับเพราะฉะนั้นก็เอาฟังก์ชันที่1กับฟังก์ชันที่2นี่แหละมาบวกกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าฟังก์ชันของระบบนะครับเท่ากับฟังก์ชันที่1บวกฟังก์ชันที่2แล้วก็มีค่าคงที่คูณอยู่นะครับแบบนั้น c1 ก็คือค่าคงที่หรือว่า coefficient ของฟังก์ชันที่1นะครับ c2 ก็คือ coefficient ของฟังก์ชันที่2ตัวฟังก์ชันพวกนี้นะครับเราสามารถที่จะคือเขาเป็นไซน์คอร์สเป็นไซน์เป็นคอร์สนะครับเราสามารถที่จะเขียนให้อยู่ในรูปของฟังก์ชัน e ยกกำลังได้นะครับเราก็ลองพิจารณาดูนะครับถ้าเกิดว่าเรามี e กำลัง i ทีตาแบบนี้นะครับเขาก็จะเท่ากับ cos ทีตาบวก i sin ทีตาอันนี้ในสลองไปนั่งดูเล่นๆนะครับซึ่งเราก็สามารถที่จะแปลงจากสมการนี้นะครับให้อยู่ในรูปของยกกำลังแบบนี้ได้นะครับก็คือ e ยกกำลังแบบนั้นได้นะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะเขียนในรูปของ sin cos หรือว่า e ยกกำลังแบบนี้นะครับทีนี้อันนี้เขาก็พยายามที่จะแปลงให้อยู่ในรูปนี้นะครับเพราะว่าเดิมทีเรามีรูปในรูปของsin cos อันนี้เป็น cos นะครับก็เราก็สามารถที่จะแปลงให้อยู่ในรูปของ e ยกกำลังได้ต่อไปนะครับอันนี้เราขึ้นหัวข้อ 4.2 แล้วเนาะเรามาดูเราปล่อยอนุภาคนะครับไว้ในกล่อง1มิตินะครับเราจะลองหาสมการเขาดูซิว่าเขาจะเป็นยังไงนะแล้วก็หาพลังงานนะครับถ้าเรามีกล่องก็คือนักศึกษาลองมองดูในรูปนี้นะครับอันนี้แกน x นะครับตอนนี้เราพิจารณาเฉพาะแกน x แกนเดียวเนาะเรามีแกน x
นะครับ โดยเราให้กล่องนี้ยาวจาก0 x เท่ากับ0ถึง a นะครับแล้วก็ตรง x เท่ากับ0เนี่ยเราจะมี barrier หรือว่ากำแพงอยู่นะครับกำแพงศักย์ตรงนี้ให้ potential หรือว่าพลังงานศักย์เป็น infinity นะครับที่ x เท่ากับ0แล้วก็ x เท่ากับ a ก็จะมีกำแพงอีกอันหนึ่งนะครับกำแพงศักย์สูงเท่ากับ infinity เพราะฉะนั้นบริเวณที่อยู่ด้านนอกกล่องเนี่ยมีพลังงานศักย์เท่ากับ infinity นะครับ ก็คือ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ0เนี่ยก็จะมีพลังงานศักย์เท่ากับ infinity นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ x มากกว่า a นะครับมากกว่าหรือเท่ากับ a x มากกว่าหรือเท่ากับ a เนี่ยพลังงานศักย์ก็จะเป็น infinity นะครับบริเวณที่อยู่ภายในกล่องเนี่ยพลังงานศักย์เท่ากับ0นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาอนุภาคมาปล่อยเนี่ยเขาก็จะไม่มีแรงดึงดูดหรือว่าแรงอะไรกระทำกับเขาจะเคลื่อนที่อย่างอิสระนะครับเดี๋ยวเราจะได้โซฟหาสมการกันโอเปอเรเตอร์นะครับ Hamiltonian operator ก็คือเราก็ดึงมาจากก่อนหน้านี้ที่เรารู้นะครับก็คือพลังงานศักย์บวกพลังงานจนเนาะทีนี้สมการ Schrödinger ก็คือ s sin เท่ากับ e sin นะครับฝั่งนี้ก็เป็น h s sin เท่ากับ e sin ก็ปกติธรรมดาเราก็ย้ายสมการนิดหนึ่งนะครับเอาตัวนี้ย้ายมาตรงนี้นะครับเราก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ต่อไปเราค่อยๆพิจารณาไปนะครับ v มี 2 ค่านะครับเราพิจารณาค่า v ที่แตกต่างกันนะครับก็คือค่า v ที่เป็น infinity เนี่ยกับ v ที่เป็น0เนี่ยนะครับภายนอกกล่องถ้าข้างนอกกล่องเป็นยังไงนะย้อนกลับไปดูในรูปบริเวณนี้กับบริเวณนี้จะเป็นยังไงนะครับภายนอกกล่องใน v เท่ากับ infinity นะครับก็จะมีอยู่2ส่วนก็คือ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ0แล้วก็ x มากกว่าหรือเท่ากับ a นะครับเราก็ลองแทนค่าเข้าไปในสมการนี้ดูนะครับสมการไหนสมการนี้แหละนะตัว v เนี่ย infinity แทนเข้าไปดูสินะครับแทนค่าเข้าไปปุ๊บนะครับเดิมที่เราจะมีตรงนี้เป็น e ลบ v นะครับ e ลบ v ก็คือ e ลบ infinity นะครับ e ลบ infinity ก็จะได้ลบ infinity นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ e ลบ infinity ตรงนี้ต่อไปเราก็ย้ายออกไปเพื่อหาฟังก์ชันนะครับก็ย้ายไปฝั่งโน้นนะครับย้ายไปฝั่งโน้นเราก็จะได้เท่ากับฟังก์ชันเท่ากับ h bar square 2 over 2m นะครับ1 over infinity นะครับแล้วก็คูณอยู่กับ second derivative ของฟังก์ชันในสมองตรงนี้ครับเศษ1ส่วน infinity เราจะได้เท่าไหร่ครับเท่ากับ0นะครับเพราะฉะนั้นตัวฟังก์ชันนี้เป็น0เมื่อฟังก์ชันเป็น0นะครับก็แสดงว่าไม่มีอะไรอยู่นอกกล่องเลยนะครับก็คืออนุภาคเนี่ยไม่สามารถที่จะอยู่ในบริเวณนอกกล่องได้นะครับถ้าเราอินทิเกรตฟังก์ชันกำลัง2นะครับตั้งแต่ลบอินฟินิตี้ถึง0ก็จะเท่ากันกับเราอินทิเกรตตั้งแต่ a ถึงอินฟินิตี้นะครับฟังก์ชันกำลัง2ก็เท่ากับ0เพราะว่าตัวฟังก์ชันเนี่ยเขาเท่ากับ0อยู่แล้วนะครับ0คูณ0ก็ได้0นะครับอินทิเกรตไปก็ได้0หมดเลยนะครับก็คืออนุภาคก็จะไม่อยู่นอกกล่องแล้วถ้าภายในกล่องล่ะอันนี้กรณีที่2นะครับภายในกล่องจะเป็นยังไงภายในกล่องเนี่ย potential energy เท่ากับ0นะครับก็คือ potential energy เท่ากับ0อยู่ในช่วงไหนก็คือช่วงของ x มากกว่า0น้อยกว่า a นะครับสมการก็คือสมการเดิมนะครับแล้วก็แทนค่าเข้าไปเดิมที่เรามี e ลบ v ใช่ไหมครับเมื่อ v เป็น0ปุ๊บก็จะเหลือ e ตรงค่าเดียวตรงนี้นะครับ
ก็จะได้สมการนี้ทีนี้ผลเฉลยทั่วไปนะครับอันนี้เขาก็ไปให้นักคณิตศาสตร์แก้มานะครับแล้วก็ได้เป็นตัวฟังก์ชันออกมาเป็นแบบนี้นะครับจริงๆก็ดูในหัวข้อ 4.1 ก็ได้ครับเราจะมีไซน์กับคอสอยู่นะครับก็คือไซน์คูณกับคอสแล้วก็มีค่าคงที่คูณอยู่แบบนั้นนะครับทีนี้เราค่อยๆพิจารณาไปเนาะเวลาเราจะเริ่มฟังก์ชันเนี่ยนะครับอันนี้เป็นกล่องเนาะอันนี้ x เท่ากับ0ถึง a นะครับฟังก์ชันที่เหมาะสมอันหนึ่งก็คือฟังก์ชันต้องมีความต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นถ้าฟังก์ชันต้องมีความต่อเนื่องก็คือเขาเป็น0มาตรงนี้นะครับแล้วตรงนี้เขาก็เป็น0เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นตรงนี้ก็ต้องเป็น0นะครับก็ต้องเป็น0แล้วก็มีฟังก์ชันแล้วก็ลงก็ต้องลงด้วย0นะครับจะได้ต่อเนื่องเนาะไม่ว่าจะยังไงนะครับจุดนี้ก็ต้องเป็น0แล้วก็ลงด้วย0แบบนี้นะครับฟังก์ชันจะได้ต่อเนื่องถ้าไม่ต่อเนื่องก็จะใช้ไม่เป็นฟังก์ชันที่ไม่เหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นฟังก์ชันจะต้องเป็น0ที่ x เท่ากับ0นะครับแล้วก็ x เท่ากับ a นะครับฟังก์ชันจะต้องเป็น0กรณีที่ x เท่ากับ a ก่อนเราก็แทนค่าเข้าไปนะครับเดิมทีเรามี x อยู่ตรงนี้นะเราก็แทนค่าด้วย0นะครับเราพิจารณาดูนะครับไซน์ตัวนี้คูณกับ0นะครับตัวนี้ก็จะกลายเป็น0หมดเลยเนาะเพราะฉะนั้นไซน์0ได้เท่าไหร่นะครับไซน์ก็คืออันนี้0นะครับพายไซน์ก็คือลงบนแกน y ใช่ไหมครับถักคอสก็จะลงบนแกน x ไซน์0ก็ได้0เพราะฉะนั้นตรงไซน์ตรงนี้ได้0เนาะไซน์ของ0ก็เท่ากับ0นะครับคอส0คูณตัวนี้นะครับก็จะได้0เพราะฉะนั้นคอส0ได้เท่าไหร่ครับคอส0ได้1นะครับก็คือ b คูณอยู่กับ1ก็จะได้ b จะได้ b เพราะฉะนั้นตัวฟังก์ชันก็จะเท่ากับ0บวก b นะครับเมื่อฟังก์ชันเท่ากับ0บวก b เราบอกว่าถ้าเราแทนค่า x ด้วย0เนี่ยฟังก์ชันจะต้องเท่ากับ0ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็สรุปได้ว่า b ก็จะต้องเท่ากับ0เห็นไหมครับดังนั้น b เท่ากับ0เมื่อ b เท่ากับ0เนี่ยนักศึกษาก็ดูนะครับ b เท่ากับ0ปุ๊บเนี่ยคูณเข้าไปตรงนี้ก็จะกลายเป็น0หมดเลยเพราะนั้นตอนนี้สิ่งที่เราได้ก็คือตัวนี้ก็จะหายไปแล้วครับก็จะเหลือเฉพาะไซน์ตรงนี้อยู่นะถ้า x เท่ากับ a ล่ะนะครับที่ x เท่ากับ a เนี่ยฟังก์ชันทั้งหมดก็ต้องเท่ากับ0เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็แทนค่า x เดิมทีเรามี x อยู่ตรงนี้เนาะเราก็แทนค่าด้วย a เข้าไปปุ๊บนะครับเราก็จะได้รูปแบบสมการเป็นแบบนี้นะครับเท่ากับ0ทีนี้พิจารณาอีกนิดนึงนะครับ a คูณไซน์อะไรสักอย่างนะครับจะได้0 a จะต้องไม่เป็น0นะครับเพราะว่าถ้า a เป็น0เนี่ยฟังก์ชันจะเป็น0หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็บอกว่า a นี่ไม่เป็น0แน่นอนนะครับตัวที่เป็น0ได้ก็ต้องเป็นตัวนี้เพราะฉะนั้นเราก็ดึงออกมาว่าตัวนี้เท่ากับ0นะเราก็จะได้เป็นไซน์ตัวนี้นะครับเท่ากับ0ทีนี้ไซน์อะไรเท่ากับ0บ้างนะครับไซน์ something ไซน์อะไรเท่ากับ0คำว่าอะไรเนี่ยก็คือตัวอะไรเนี่ยนะก็จะต้องเท่ากับถ้าเราดูวงกลมของเราไซน์อะไรเป็น0บ้างก็คือไซน์0ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก้อนตรงนี้ก็จะต้องเท่ากับ0แล้วก็เท่ากับพายใช่ไหมครับแล้วก็2พาย3พายเพราะฉะนั้นก็จะเป็น0พาย2พายไปเรื่อยๆนะครับ
3 พายบลาบลาบลานะไอ้เจ้าก้อนที่ว่าตรงนี้ก็คือตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะต้องเท่ากับ0 n พายนะครับ n พายก็คือ1 พาย 2 พาย 3 พายไปเรื่อยๆนะเมื่อ n เป็นจำนวนเต็มแบบนี้เราก็ได้สมการนี้ออกมานะครับในกรณีที่ค่านี้นะครับเท่ากับ0เราก็จะได้ว่าฟังก์ชันจะเป็น0ทุกตำแหน่งนะครับถ้ากรณีนี้เป็น0นะครับแล้วถ้ากรณีที่เหมาะสมจริงๆนี่ก็จะเป็นเท่ากับ n พายนะครับเราก็ตัดตัวกรณี0นี่ออกไปนะครับเราก็จะได้ว่าเทอมนี้เท่ากับ n พายเมื่อ n เท่ากับจำนวนเต็มนะเสร็จแล้วเราย้ายนิดนึงนะครับย้ายหา e เนาะแล้วก็ย้ายทุกสิ่งทุกอย่างออกไปหา e นะครับเราก็จะได้ว่า e เท่ากับเท่านี้ให้สาไปย้ายเองนะครับเราเอา e เก็บไว้เนาะแล้วก็ย้ายทุกสิ่งทุกอย่างออกไปนะครับเราก็จะได้เป็นพลังงานนักศึกษาก็จะได้พลังงานนะครับพลังงานของอนุภาคที่เราปล่อยไว้ในกล่อง1มิติเนี่ยนะครับเท่ากับเท่าไหร่ก็คือ n กำลัง2นะครับ h กำลัง2หารด้วย8 m a กำลัง2นะครับถ้านักศึกษาสังเกตดีๆเห็นไหมครับเราจะมีระดับพลังงานอยู่ระดับพลังงานที่1เนี่ยพลังงานมีค่าเป็นเท่าไหร่ระดับพลังงานที่2พลังงานมีค่าเป็นเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นพลังงานของอนุภาคที่เราปล่อยไว้ในกล่องเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นระดับพลังงานที่1เนี่ยอนุภาคจะเคลื่อนที่แบบไหนมีพลังงานอยู่ระดับหนึ่งระดับพลังงานที่2จะเคลื่อนที่แบบไหนนะครับอันนี้คือไอเดียเนาะส่วนตัวฟังก์ชันเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะครับตัวฟังก์ชันก็จะเท่ากับเท่านี้อันนี้ก็คือฟังก์ชันนะครับก็คือ sin x เท่ากับ a นะครับเราได้ a แล้วก็ sin n pi x ส่วนด้วย a นะครับเราย้ายมันอย่างนี้นะครับก็คือ n pi x ส่วนด้วย a ก็เท่ากับเท่านี้นะครับเราก็แทนค่าลงไปในสมการหลักของเรานะครับเพราะฉะนั้นสมการสุดท้ายเนี่ยเราก็จะได้ตัวนี้นะครับก็คือ2 m e 1/2ครับหารด้วย h bar เท่ากับ n pi ส่วน a นะครับเพราะฉะนั้น n pi ส่วน a แล้วก็แทนค่าแทนตัวนี้ลงไปนะครับแทนลงในสมการไหนจริงๆก็จะเป็นตัวที่เหลือเฉพาะ sin นะครับอันนี้เป็นศูนย์หายไปหมดแล้วนะครับเราก็แทนค่าลงมาตรงนี้ก็คือ n pi ส่วนด้วย a แล้วก็คูณกับ x นะครับเพราะฉะนั้นฟังก์ชันจริงๆก็เหลืออยู่แค่นี้ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันของอนุภาคที่เราปล่อยไว้ในกล่อง1มิตินะครับตัวฟังก์ชันจะต้องเป็นปกติหรือว่าต้องถูก normalize นะครับอันนี้คือต้องถูก normalize เพราะฉะนั้นถ้าเราอินทิเกรตตั้งแต่อินทิเกรตผลฟังก์ชันกำลัง2นะครับก็คือ sin x อันนี้ใส่ compact conjugate เข้าไปนะครับอินทิเกรตตั้งแต่0ถึง a ก็คืออินทิเกรตภายในกล่องเนี่ยนะครับอันนี้0อันนี้ a นะครับอินทิเกรตเข้ามาเราจะรู้ว่า
ความน่าจะเป็นที่เราจะเจออนุภาคเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับถ้าเราอินทิเกรตแล้วเนี่ยเท่ากับ1ก็แสดงว่าฟังก์ชันนั้นถูก normalize นะโอเคก็เราก็เอาตัวฟังก์ชันมานะครับฟังก์ชันที่เราได้เนี่ยนะครับใส่เข้าไปใส่เข้ามาตรงนี้นะครับอินทิเกรตไปนะอันนี้ไม่ได้เน้นนะครับว่าเราจะต้องทำได้แต่ว่าถ้าเราลองไปนั่งทำดูก็ได้ครับเราก็แทนค่าตัว2 sin กำลัง 2v นะครับนี่เป็น sin กำลัง2เนาะเท่ากับ1ลบ cos 2v นะครับแทนค่าตัวนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็จะเปลี่ยนรูปมาอยู่ในรูปของ1ลบ cos 2v นะครับเสร็จแล้วก็ทำต่อไปนะครับทำต่อไปเรื่อยๆเราก็จะหา a ออกมาได้นะครับได้ a เท่ากับเท่านี้เพราะฉะนั้นฟังก์ชันเนี่ยพอเราได้ a ปุ๊บเนี่ยเราก็แทนค่ากลับไปนะครับอันนี้คือเดิมที่เป็นตัว a เนาะเราก็จะได้เป็น sin x เท่ากับเดิมที่เป็น a นะครับแล้วก็ sin n pi x ส่วน a นะครับแล้วฟังก์ชันนี้มีค่าเท่านี้นะครับอยู่ในช่วงภายในกรอบนะครับก็คือตั้งแต่ x เท่ากับ0ถึง a เท่านั้นนะครับถ้าช่วงที่อยู่นอกกล่องล่ะเป็นยังไงนอกกล่องเนี่ยฟังก์ชันจะเป็น0นะครับในช่วงที่ x น้อยกว่าx มากกว่าหรือเท่ากับในช่วงที่อยู่อันนี้ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ0นะครับอันนี้ x มากกว่าหรือเท่ากับ a นะครับก็คือกำแพงอยู่ตรงนี้นะอันนี้ผิดนะครับโอเคเพราะฉะนั้นตัวฟังก์ชันเราได้ละก็คือนอกกล่องเป็น0แน่นอนแหละภายในกล่องก็เป็นแบบนี้นะครับส่วนพลังงานเราเป็นเท่าไหร่อันนี้เราหามาก่อนหน้านี้แล้วนะครับพลังงานก็เท่ากับ n กำลัง2 h กำลัง2หารด้วย8 m a กำลัง2นะครับอันนี้จะเป็นตัว n เนี่ยนะครับเราจะได้ตัว n ออกมาในเซสชันเนี้ยนะครับก็คือ n ก็คือระดับพลังงานซึ่งจะใช้ในเคมีของเรานะครับก็เหมือนกับเราปล่อยอนุภาคไว้ในกล่องนี้แหละนะครับอนุภาคที่อยู่ในกล่องเนี่ยเป็นควอนตัมเมคานิกเนี่ยเขาจะจัดเรียงตัวเป็นชั้นๆนะครับถ้ามีพลังงาน n เท่ากับ1เขาก็จะอยู่ที่ตรงนี้ถ้าเขามีพลังงานมากขึ้นไปนะครับก็ไปอยู่ที่ n เท่ากับ2มากกว่านั้นก็ไปอยู่ที่ n เท่ากับ3นะครับระดับพลังงานก็จะคำนวณได้จากค่านี้นะครับซึ่งตัว n เนี่ยเราเรียกว่าควอนตัม n นะครับหรือว่าเลขควอนตัมเลขควอนตัมหลักนะครับจริงๆก็คือเลขควอนตัม n เนี่ยนะครับบอกพลังงานนะว่าอยู่ระดับพลังงานที่เท่าไหร่แล้วก็มีพลังงานเป็นเท่าไหร่นะครับเราก็จะเห็นว่าการที่อนุภาคถูกแบ่งเป็นชั้นๆแบบเนี้ยเขาจะไม่ต่อเนื่องนะครับพลังงานของระบบไม่ต่อเนื่องแต่ว่าจะมีค่าที่แน่นอนค่าหนึ่งนะครับเราเรียกว่าพลังงานนั้นมีควอนไตเซชันนะครับหรือว่ามีความเป็นควอนไตนะครับควอนไตก็คือแบ่งเป็นชั้นๆนะครับอีกอันนึงที่น่าสนใจนะครับนักศึกษาลองไปอ่านดูเนาะตรงนี้นะครับพลังงานแต่แปรผันตามเซต1ส่วนโดย a กำลัง2นะครับอันนี้นักศึกษาลองไปอ่านดูนะครับคือพลังงานแปรตามค่านี้นะถ้ากล่องแคบจะเป็นยังไงนะครับและถ้ากล่องกว้างจะเป็นยังไงนะครับถ้ากล่องกว้างความต่างของระดับพลังงานจะลดลงนะครับคือถ้ากล่องแคบๆเนี่ยก็จะเป็นแบบนึงถ้ากล่องกว้างออกไปเนี่ยเดิมทีเรามีระดับพลังงานที่แบ่งชั้นอยู่แบบนี้ถ้ากล่องนี้ขยายออกนะครับ
ระดับพลังงานก็จะชิดกันเข้ามานะครับแทนที่จะแบ่งเป็นชั้นแบบชัดเจนก็จะชิดกันเข้ามาพอชิดกันเข้ามาปุ๊บเนี่ยถ้าเราขยายกล่องออกไปจนเป็นอินฟินิตี้นะครับคือกล่องกว้างเป็นอินฟินิตี้เนี่ยความแตกต่างของระดับพลังงานก็จะหายไปนะครับก็จะไม่มีควอนไตเซชันเพราะฉะนั้นถ้าระบบมีขนาดใหญ่ก็จะไม่มีควอนไตเซชันนะครับก็จะเข้าสู่คลาสสิคอลก็คือถ้าเป็นวัตถุขนาดใหญ่เนี่ยเราจะสังเกตว่าเขาจะไม่มีควอนไตนะครับแต่ถ้าเราบีบกล่องให้แคบเข้าล่ะถ้ากล่องแคบเข้าปุ๊บนี่ระดับพลังงานก็จะห่างกันมากขึ้นนะครับก็จะแบ่งชั้นได้ชัดเจนมากขึ้นอีกอันหนึ่งก็คือพลังงานแปลตามเศษ1 ส่วน m นะครับถ้ามวลมีขนาดใหญ่จะเป็นยังไงนะครับและถ้ามวลมีขนาดเล็กเป็นยังไงครับถ้ามวลมากขึ้นนะครับความต่างของระดับพลังงานจะลดลงเพราะฉะนั้นมวลมากก็คือวัตถุขนาดใหญ่นะครับระดับพลังงานก็จะชิดกันมากขึ้นจนไม่เห็นว่าแบ่งเป็นชั้นๆนะครับนี่สาก็ลองไปอ่านดูนะครับผลการคาดคะเนด้วยควอนตัมเมคานิกส์นะครับก็จะใช้อธิบายระบบขนาดเล็กนะครับซึ่งก็จะสอดคล้องกับผลการคาดคะเนในคลาสสิคอลในระบบขนาดใหญ่ถ้าเราปรับเรื่องของตัวนี้นะครับเรื่องของมวลเนี่ยนะครับก็คือควอนตัมเมคานิกส์ถ้าเรามวลเล็กเราต้องอธิบายด้วยควอนตัมนะครับแต่ว่าถ้าเราขยายมวลให้ใหญ่ขึ้นเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นคลาสสิคอลแล้วเราก็จะไม่สามารถที่จะสังเกตเห็นตัวการแบ่งเป็นชั้นได้แบบนั้นนะครับหรือว่าเราจะพิจารณาที่ A นี้ก็ได้นะครับอันนี้ลองไปอ่านดูอันถัดไปก็คือฟังก์ชันถ้า n เท่ากับ1เนี่ยเราได้สมการมาแล้วนะครับก็คือ sin นั่นแหละนะถ้าเราย้อนกลับไปนิดนึงนะครับตัวฟังก์ชันที่เราได้ออกมาก็คือตัวนี้นะเราลองพล็อตกราฟดูซินะพล็อตกราฟโดย value x เนี่ยนะครับ sin something เนี่ยนะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้หน้าตากราฟเป็นแบบนี้อันนี้เบสนะครับ sin อันนี้คือฟังก์ชัน n เท่ากับ1กล่อง0ถึง a นะครับ n เท่ากับ2 n เท่ากับ3นะครับเห็นไหมครับถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยเราจะเห็นว่า n เท่ากับ1หรือว่าระดับพลังงานต่ำเนี่ยการ fluctuate จะน้อยนะครับ fluctuate ก็คือการขยับขึ้นลงนะครับ n เท่ากับ2ก็จะเริ่ม fluctuate มากขึ้นนะครับ n เท่ากับ3แบบนั้นอันนี้ลองไปอ่านเพิ่มเติมเองนะครับเราก็สามารถที่จะสัมพันธ์ตัวนี้ได้นะครับแลมด้าก็จะเท่ากับ 2a ส่วน n นะครับโมเมนตัมเท่ากับ h ส่วนแลมด้าอันนี้ของเดอ Broglie นะครับเอามาจับเราก็สามารถที่จะเชื่อมใช้เดอ Broglieเนี่ยเอามาเชื่อมควอนตัมเมคานิกส์ได้นะครับพลังงานเท่ากับ p กำลัง2ส่วนด้วย 2m อันนี้เป็นคลาสสิคอลนะครับเราก็แทนค่า p ในเดอ Broglie นี้เข้ามานะแทนค่าเข้ามาตรงนี้ปุ๊บเราก็จะได้ระดับพลังงานเหมือนกันนะครับถัดไปก็คืออันนี้ฟังก์ชันกำลัง2นะครับฟังก์ชันกำลัง2เป็นแบบนี้นักศึกษาลองดูนะครับถ้าเราเอาฟังก์ชันไปยกกำลัง2ฟังก์ชันที่ไม่ยกกำลัง2ก็คือตัวนี้ถ้าเรายกกำลัง2ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะสูงขึ้นไปหน่อยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพอฟังก์ชันยกกำลัง2ก็จะได้แบบนี้นักศึกษาสังเกตจุดเนี่ยเห็นไหมครับคือถ้าเขาสูงขึ้นก็แสดงว่าเราจะเจออนุภาคได้มากขึ้นถ้าต่ำลงก็คือเจอกับความเป็นไปได้ที่เราจะเจออนุภาคก็จะลดลงเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นตรงกลางก็จะถี่นะครับก็หมายความว่าอนุภาคก็จะมากรองกันอยู่ตรงกลางเป็นส่วนใหญ่นะครับพอขอบมันก็จะมีอนุภาคอยู่น้อยนะครับความน่าจะเป็นที่จะเจออนุภาคตรงขอบก็จะน้อย
ความน่าจะเป็นที่จะเจออนุภาคตรงกลางก็จะมากที่สุดอันนี้ n เท่ากับ1ถ้า n เท่ากับ2ล่ะนะครับเดิมทีเนี่ยเขาขึ้นแล้วก็ลงแบบนี้นะครับตัวฟังก์ชันพอเรายกกำลัง2ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะขึ้นแล้วก็ขึ้นนะครับถ้าไม่ได้ยกกำลัง2จะขึ้นแล้วก็ลงตัวนี้พอยกกำลัง2ปุ๊บเนี่ยก็จะตีขึ้นไปข้างบนแบบนั้นนะครับเราจะได้หน้าตาเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้น probability หรือว่าความน่าจะเป็นก็คือเราจะเจออนุภาคมากที่สุดอยู่ที่ตรงนี้กับตรงนี้นะครับก็คือ1/4กับ3/4ของกล่องนะครับตรงกลางเนี่ยโอกาสจะเจออนุภาคเป็น0นะครับแบบนี้ถ้า n เท่ากับ3ล่ะเดิมที่เขาเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับกำลัง2เราก็จะได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้เราก็จะเจออนุภาคมากที่สุดอยู่ในช่วงนี้กับช่วงนี้นะครับตรงนี้เป็น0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 แบบนี้นะครับก็คือฟังก์ชันยกกำลัง2ก็คือโอกาสที่เราจะเจออนุภาคนะผ่านไปนะครับอันนี้คืออนุภาคในกล่อง1มิติอันถัดไปกล่อง1มิติที่มีด้านหนึ่งเป็นความกำแพงเป็นอินฟินิตี้นะครับอีกด้านหนึ่งกำแพงเป็นสูงเท่ากับ u นะครับอันนี้นักศึกษาก็ค่อยไปอ่านเพิ่มเติมเอานะครับถ้าเราอนุภาคมาปล่อยนะเขาจะเคลื่อนที่แบบไหนนะครับก็ทำคล้ายๆเดิมนะครับก็คือฟังก์ชันหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะขอบเขตก็ตามเนี่ยนะครับอันนี้จะไม่เน้นนะครับให้เราดูคร่าวๆเฉยๆนะก็เราก็สามารถที่จะหาแลมด้าได้นะแลมด้าก็คือความยาวคลื่นเนาะทีนี้ก็จะมีกรณีที่ e มากกว่า u ในบริเวณที่2นะครับกรณีที่ e มากกว่า u กับกรณีที่ e น้อยกว่า u นะครับบริเวณที่2ก็คือบริเวณนี้นะครับคือสมการอันเนี้ยจะเหมือนกันกับก่อนหน้านี้นะครับตอนก็คือถ้าเราอนุภาคมาปล่อยตรงนี้สมการที่เราได้ตรงนี้จะเหมือนเดิมเพราะว่า v เท่ากับ0เนาะถ้าเราอนุภาคมาปล่อยตรงนี้ก็คือไม่อยู่ไม่ได้เพราะว่า infinity นะครับกำแพงตรงนี้ก็จะเหมือนเดิมทีนี้เราก็ลองมาพิจารณาตรงนี้ที่ไม่เหมือนเดิมก็คือกำแพงสูงอยู่นะครับบริเวณที่2เนี่ยเนาะก็จะมี2กรณีก็คืออนุภาคนี้มีพลังงานน้อยกว่า u อีกอันหนึ่งก็คืออนุภาคมีพลังงานมากกว่า u นะครับก็พิจารณาไปนะสุดท้ายนะครับกรณีที่ e น้อยกว่า u เนี่ยเขาก็ได้สมการออกมาอันนี้ไม่เน้นนะครับมันมีอยู่ทั่วไปใน textbook นะครับเขาหาออกมาเนี่ยค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งเขาต้องไปพลอตกราฟนะครับเพื่อหาจุดตัดพอหาออกมาแล้วเนี่ยหน้าตาของฟังก์ชันก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้สรุปออกมาแล้วนะจะได้แบบนี้นะครับถ้านักศึกษาสังเกตเห็นไหมครับเขาจะทะลุกำแพงเข้ามาได้หน่อยหนึ่งตรงที่เขาทะลุกำแพงเข้ามาได้เราเรียกว่า tunneling นะครับนักศึกษาก็ลองไปอ่านตรงนี้นะครับพลังงานมีความตายก็เหมือนกันกับกล่อง1มิตินะครับก็เหมือนกันทุกอย่างและก็บริเวณที่2นะครับที่เราดูเมื่อกี้ก็เกิด tunneling ที่อาจารย์พูดถึงก็คืออันนี้นะครับปรากฏการณ์ผ่านอุโมงค์หรือว่า quantum mechanical tunneling นะครับลักษณะก็ใช้ในการอธิบายอนุภาคอัลฟาที่หลุดออกมาจากกัมมันตภาพรังสีนะครับก็คืออนุภาคอัลฟาเนี่ยเขาหลุดออกมาได้ทั้งที่เขาเนี่ยมีพลังงานอนุภาคอัลฟามีพลังงานต่ำกว่าแรงดึงดูดแต่ก็หลุดออกมาได้นะครับอันนี้ก็คือฟังก์ชันในกรณีที่2นะไม่เน้นนะครับค่อนข้างจะดีเทลค่อนข้างจะเยอะนะครับนักศึกษาก็ลองไปอ่านดู
ตัวถัดไปนะครับที่น่าจะเน้นเพื่อให้เรามองเห็นภาพมากขึ้นก็คือตัวนี้นะเมื่อกี้ก่อนหน้านี้เราดูกล่อง1มิตินะครับอย่างเช่นว่าแกน x เนี่ยเนาะเราดู x เท่ากับ0ถึง x เท่ากับ a นะครับบริเวณที่ x เท่ากับ0ถึง x เท่ากับ a เนี่ยเราเอาอนุภาคมาปล่อยไว้เนี่ยเขาก็จะเคลื่อนที่ตามสมการที่เราหามาเมื่อกี้นะครับอันนี้คือแกน x อย่างเดียวเนาะแล้วในระบบ3มิติก็จะมีแกน x แกน y แกน z นะครับแกน y แกน z เพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นกล่อง3มิตินะครับแกน x เนี่ยยาวตั้งแต่0ถึง a นะแกน y ยาวตั้งแต่0ถึง b นะครับแกน z ยาวตั้งแต่0ถึง 4เอาอนุภาคมาปล่อยไว้ตรงนี้ในกล่องเนี่ยเขาจะเคลื่อนที่ยังไงนะครับพลังงานจนก็จะเป็นแบบนี้พลังงานจนนะครับอันนี้เราเจอมาแล้วเนาะเพราะฉะนั้นก็จะเป็น p กำลัง2 x หารด้วย 2m ก็คือโมเมนตัมในแนวแกน x หารด้วย2คูณมวลนะครับแนวแกน y แกน z ไปเปลี่ยนจากคลาสสิคอลให้เป็นควอนตัมนะครับอันนี้ก็จะเป็น kinetic energy อันนี้เป็น potential energy นะครับสมการ Schrödinger ของระบบก็คือ s sin เท่ากับ e sin นะครับ h ก็คือตัวนี้นะครับแล้วก็ operate ลงบน sin เท่ากับ e sin นะครับเราก็จะได้ตัวนี้ออกมาเนาะอันนี้คือ h sin เท่ากับ e sin นะครับนอกกล่องเป็นยังไงนอกกล่องฟังก์ชันเป็น0นะครับนอกกล่อง3มิติก็จะเหมือนนอกกล่อง1มิตินะอะไรถ้าเราเอาอนุภาคมาปล่อยเนี่ยเขาไม่อยู่นะครับอยู่ไม่ได้เขาจะต้องอยู่ข้างในเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น potential ที่อยู่ในกล่องก็จะเป็น0ตัว v เดิมทีเราจะมีตัว v นะครับตัว v ตัวนี้เป็น0นะตัวก็จะหายไปก็จะเหลือเฉพาะตัว t หรือว่า kinetic นะครับก็จะเป็น kinetic operator operate ลงบนฟังก์ชันเท่ากับพลังงานคูณกับฟังก์ชันทีนี้เรามาแยกนิดหนึ่งนะครับแยกแฟกเตอร์ออกเป็น3อันนะครับก็คือส่วนที่เป็น x y z นะครับเราก็จะแบ่งเป็นฟังก์ชันก็จะแบ่งเป็นฟังก์ชันในส่วนของ x ของ y ของ z แบบนี้นะครับฟังก์ชันเท่ากับ x ขึ้นอยู่กับตัวแปร x อย่างเดียวนะครับคูณอยู่กับฟังก์ชัน y ขึ้นอยู่กับ y อย่างเดียวนะครับแล้วก็ฟังก์ชัน z ขึ้นอยู่กับตัวแปร z อย่างเดียวแล้วตัวโอเปอเรเตอร์ก็แบ่งเป็นโอเปอเรเตอร์สำหรับแกน x แกน y แกน z เหมือนกันนะครับแบบนี้นะครับโอเปอเรเตอร์ก็แบ่ง3แกนก็พลังงานนะครับเราก็จะได้เป็นแบบนี้อันนี้ก็คือ s i เท่ากับ e sin นั่นแหละนะครับเสร็จแล้วเราก็ขยับมาที่ตรงนี้นะครับเราจะได้ตัวพลังงานอย่างแกน z นะครับ sz operate ลงบนฟังก์ชัน z เนี่ยนะครับก็จะได้ ez แล้วก็ฟังก์ชัน z กลับมาเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็นพลังงานในแนวแกน z นะครับแบบนี้ในส่วนของ y ก็คล้ายๆกันนะครับของ z ก็เหมือนกัน y ก็จะได้ตัวนี้เหมือนกันนะครับเขาแค่แยกออกมาพิจารณาเป็นส่วนๆนะครับถ้าแกน x ก็จะคล้ายๆกันนะครับพลังงานทั้งหมดก็เท่ากับพลังงานในแนวแกน x บวกพลังงานในแนวแกน y นะครับบวกพลังงานในแนวแกน z ถ้าเป็นฟังก์ชันในแนวแกน x เราก็จะได้แบบนี้นะครับอันนี้แยกแกนออกมาเนาะคือในกล่อง3มิติเนี่ยนะครับเราเป็นกล่อง3มิติแล้วเนี่ยนะ
แล้วก็แยกพิจารณาแกนไปนะครับแกน x y z นะครับเราปล่อยอนุภาคเนี่ยเขาเคลื่อนที่ไปเนี่ยเราก็หาแยกออกมาเป็นแกน x พลังงานแกน x แกน y แกน z ฟังก์ชันในแนวแกน x แกน y แกน z ไปนะครับถ้าเป็นฟังก์ชันในแนวแกน x ก็เขียนได้แบบนี้นะเหมือนกันกับกล่องหนึ่งมิติที่เราดูมาก่อนหน้านี้นะครับพลังงานก็จะเท่ากับเท่านี้เห็นไหมครับก็จะเหมือน particle in one dimensional box นะครับถ้าแกน y ก็เหมือนกันนะครับแค่เราเปลี่ยนตัวแปรเดิมที่ถ้าแกน x เนี่ยยาว a ใช่ไหมครับเราก็แกน y เรายาว b นะแกน z ก็คล้ายกันนะครับตัว c ทีนี้ฟังก์ชันรวมเราก็เอา3ฟังก์ชันเนี่ยมาคูณกันเลยนะครับเราก็จะได้เป็นฟังก์ชันรวมก็เท่ากับเท่านี้พลังงานรวมเป็นเท่าไหร่ก็จะเท่ากับเท่านี้นะพลังงานรวมก็คือเอามาบวกกันนะครับได้เท่ากับเท่านี้โอเคถ้ากล่องยาวเท่ากันนะครับถ้ากล่องด้าน A B C ยาวเท่ากันเท่ากับ L เราก็จะได้พลังงานรวมเท่ากับ H ml กำลังสองนะครับก็คือ nx กำลังสองบวก ny กำลังสองบวก nz กำลังสองแบบนั้นนะครับโอเคอันนี้ลองไปอ่านเล่นดูนะครับทีนี้เรามาดูระดับพลังงานนะครับระดับพลังงานเนี่ยถ้าเราพิจารณาระดับพลังงานในแนวแกน x แกน y แกน z นะครับที่ ground state หรือว่าสภาวะพื้นเนี่ยถ้าอนุภาคมาปล่อยไว้ในกล่องหนึ่งมิตินะครับ ground state ก็คือระดับพลังงาน nx เท่ากับ1นะครับ ny เท่ากับ1 nz เท่ากับ1พลังงานรวมเท่ากับเท่านี้นะครับก็คือ3คูณอยู่กับอันนี้นะครับ degeneracy หรือว่าการซ้อนสภาวะเท่ากับ1ก็คือเป็นไปได้1แบบนะครับอันนี้ degeneracy นะถ้าสภาวะเร้าที่1ก็คือมี n 1ตัวที่กระโดดขึ้นไปที่ n เท่ากับ2นะครับก็คือแบบนี้เคสนี้นะครับก็คือ nz กระโดดขึ้นไปที่ n เท่ากับ2นะก็คือ nx เป็น1 ny เป็น1 nz เป็น2นะครับอันนี้คือแบบที่1แบบที่2ก็คือเห็นไหมครับ ny กระโดดขึ้นไปที่2 nx กับ nz ยังอยู่ที่เดิมนะครับอันนี้กรณีที่2กรณีที่3ก็คือตัว nx เนี่ยกระโดดขึ้นไปนะครับแบบนี้เพราะฉะนั้นสภาวะเร้าที่1เนี่ยเป็นไปได้3แบบเราเรียกว่า degeneracy เนี่ยเท่ากับ3นะครับหรือว่าการซ้อนสภาวะเท่ากับ3ระดับพลังงานก็เท่ากับเท่านี้นะครับสภาวะเร้าที่2เป็นยังไงครับก็คือมี2อันมี2 n ที่กระโดดขึ้นไปที่ n เท่ากับ2นะครับก็คือ ny กับ nz เนี่ยกระโดดขึ้นไปที่ n เท่ากับ2ส่วน nx ยังอยู่ที่สภาวะที่1นะครับอันนี้แบบที่1แบบที่2แบบที่3นะครับ degeneracy เท่ากับ3เนาะสภาวะเร้าที่3ก็คือทุกอันกระโดดขึ้นไปที่สภาวะn เท่ากับ2หมดเลยนะครับ degeneracy เท่ากับ1พลังงานอันนี้ดึงออกมาตรงนี้นะครับเขาเลื่อนนิดนึงอันนี้คือ degeneracy นะครับอันนี้เป็นหน้าตาของกล่อง3มิตินะครับเราจะลองวาดรูป3มิติขึ้นมานะครับถ้าเรามีกล่องยาวแกน x ก็คือ a นะครับแกน y ก็คือ b แกน z ก็คือ c นะครับเราอนุภาคมาปล่อยปุ๊บเนี่ยถ้า n เท่ากับ1เนี่ยนักศึกษาจะได้ความน่าจะเป็นที่เราจะเจออนุภาคเนี่ยก็คืออยู่ตรงกลางของกล่องเนี่ยมากที่สุดใช่ไหมครับแล้วพอออกมา
ไกลจุดศูนย์กลางเรื่อยๆเนี่ยความน่าจะเป็นก็จะลดลงจนขอบของกล่องก็จะเป็นศูนย์นะครับถ้านักศึกษาจำ one dimensional box ได้นะครับ n เท่ากับ1เนี่ยก็คือแบบนี้เนาะคือบริเวณที่อยู่ตรงกลางกล่องจะเยอะที่สุดนะครับสมมติว่าเราดูแค่แกน x เนาะตรงนี้นะครับดูในแกนแนวแกน x นี่นะครับจากตรงนี้มาถึงตรงนี้นะครับถ้าเราพอดกราฟปุ๊บเนี่ย probability หรือว่าฟังก์ชันกำลังสองจะได้แบบนี้เพราะฉะนั้นตรงกลางกล่องก็จะมากที่สุดนะครับถ้าเราดูในแนวแกน y แกน y ก็คือสมมติว่าอยู่ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับเราลากตามแนวแกน y มาปุ๊บพอดกราฟปุ๊บเนี่ย probability ก็คือตรงกลางก็จะมากที่สุดนะครับถ้าเราดูในแนวแกน z ตรงนี้ก็ได้ครับเส้นนี้ก็ได้นะถ้าพอดกราฟปุ๊บเนี่ยก็คือ probability ก็จะอยู่ตรงกลางมากที่สุดนะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าอนุภาคก็จะอยู่ตรงกลางมากที่สุดแบบนี้นะครับเป็นก้อนทรงกลมแล้วก็ตรงกลางจะมีอนุภาคมากที่สุดแล้วก็น้อยออกมาเรื่อยๆอันนี้คือ n เท่ากับ nx ny nz เท่ากับ1นะครับถ้า nx เท่ากับ2 ny เท่ากับ1 nz เท่ากับ1จะเป็นยังไงเราจะได้หน้าตาเป็นแบบไหนครับอันนี้นักศึกษาลองไปจินตนาการดูนะครับว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้นะแล้วถ้าเกิดว่าทุก n เนี่ย nx ny nz เท่ากับ2ล่ะนักศึกษาจะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ให้ลองไปจินตนาการดูนะครับว่าทำยังไงถึงได้เป็นแบบนี้เนาะ